มันพี่น้องมันย่ำคำพุ่นได้ปลาพากระดองพี่น้องนี่มันแล้วพัดที่เกิดของก็เคยได้ปลาพากระดองมันย่ำคำถึกเบ็ดพี่น้องถึกเบ็ดเพียกเบ็ดลาวจัดไป1 เต้มปลาพากระดองพี่น้องนี่